2 3เข้าวินเข้าวินหน้าวินหลัง1 2 3เลี้ยงหาลูกออกไม่ได้เลยเนี่ยเลี้ยงหาลูกออกไม่ได้เลยเนี่ยเลี้ยงหาลูกออกไม่ได้เลยเนี่ย